นอนหงายตั้งขาขึ้นสองข้างหนีบบอลให้บอลอยู่ตรงกลางแล้วหนีบเข่าเข้าหากันจากนั้นกางขาให้เท่าหัวไหล่แล้วยกก้นค้างไว้นับ1 ถึง 10ประมาณ15วินาทีโดยประมาณจากนั้นวางก้นลงกับพื้นช้าๆทำซ้ำ10 ถึง 15 ครั้งช้าๆสังเกตก็คือห้ามหลังแอนเนื่องจากจะทำให้ปวดหลังล่างได้